โปรแกรมของเราก็คือไปเที่ยวน้ำตกสรุปแบบงงๆว่าวันนี้เราจะปั่นจักรยานเข้าไปจนถึงทางเข้าน้ำตกประมาณ3 กิโลเมตรกว่าๆหลังจากที่เราขี่จักรยานมาประมาณ 3.4 กิโลเมตรแล้วขณะนี้ก็อยู่ที่ทางเข้าซึ่งทางเข้าตรงนี้เราจะต้องเดินเข้าไปในอุทยานแล้วก็เที่ยวชมเนี่ยประมาณ 2 กิโลเมตรตรงนี้เป็นน้ำตก เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าบริเวณรอบด้านมีอะไรบ้างพื้นที่ตรงนี้อุทยานจัดไว้ให้นักท่องเที่ยวได้มานั่งปิกนิกหรือนั่งพักผ่อนหย่อนใจแต่ห้ามลงเล่นน้ำนะคะจากสะพานนี้เราก็จะเริ่มการเดินเที่ยวชมน้ำตกอย่างเป็นทางการ
ตอนเนี้ยมันเป็นทางที่ค่อนข้างจะราบ แต่มันจะเป็นทางขึ้นเขานะทางลงทางขึ้นเขาชัน ทำอะไรเหนื่อยไหมจริงจริง Ouais, c'est ça, ouais, profiter de la vue, ouais. Allez. Ah oui? Ah oui, oui. C'est très haut aussi, hein? On va par là-bas. Donc. ๆฝนตกจากแบบเราได้ออกมาจากน้ำตกคาก้าแล้วก็กำลังจะมุ่งหน้าไปพีวิสซึ่งจะไปนอนที่พีวิส1 คืนนี้แล้วพรุ่งนี้เช้าเราก็จะเที่ยวในอุทยานด้วย